สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ที่คอเรียทาวน์พัทยานะครับตอนนี้มันมีพวกร้านอาหารเกาหลีกับพวกซุปเปอร์จีนเปิดเต็มเลยเราจะไปซุปเปอร์จีนซื้อพวกสแน็คของกินเล่นที่เป็นของจีนที่แปลกๆที่คุณเคยเห็นตามพวก TikTok แกล้งมาเล่นก็ไม่กล้ากินเหมือนกันแต่วันนี้ก็เราจะชาเลนจ์เขาแล้วทั้งทีก็ต้องลองแล้วว่าเจอกันที่บ้านต่องเลยก็แล้วกันครับไปครับวันนี้เราก็เดินทางมาถึงกันแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะมีคอนเทนต์กินสแน็คจีนกันก็คืออยู่กับพวกทีมพวกนี้เลยมีเซอร์จูต๋องคุณโน้ตแล้วก็ชิวแล้วก็แชมป์นะฮะนะตามนี้เลยว่ามันต้องมียศมันเป็นคนมียศถาบรรดาศักดิ์นิดนึงเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเห็นเด็กที่โรงเรียนกินกันแล้วเขาดูมาจาก TikTok เนื่องจากพวกนี้มันแก่แล้วเขาไม่ทันดู TikTok เขารู้ว่ามันคืออะไรบ้างเราก็เลยมีคอนเทนต์มาให้เพื่อนต้องลองครับเนื่องจากว่าอยู่คนเดียวแล้วไม่กล้ากินแล้วก็ไปซื้อของมาครับถุงเบลเลอร์เลยเยอะมากบอกเลยว่าเยอะจัดๆนี่คือของกินของเราวันนี้นะครับใครมันกินได้ไม่ต้องกลัวอันเนี้ยเห็นครั้งแรกเราไม่กล้ากินนะครับนี่ฮะคนข้างหลังอาจจะไม่เคยเห็นนะฮะเพราะว่ามันเห็นอยู่ข้างหลังซองอ่ะเอาไปดูซะอ่ะอยากรู้อ่ะเชี่ยลิ้นไก่ไม่รู้ต้องลองชิมด้วยกันผมไม่อ่ะนี่คือสแน็คของเขานะครับผมก็ไม่เคยกินลิ้นไก่เจ้าของร้านยืนยันแล้วว่าเขากินกันจริงๆเป็นสแน็คจริงๆทุกชิ้นนะครับไม่ต้องกลัวว่าตอนนี้ผมเอาของแบบไม่ดีมาให้เพื่อนกินทุกชิ้นมีออยมาจากจีนไอ้ใหญ่จากจีนแน่นอนฮะไม่ต้องกลัวคือจริงๆแล้วอ่ะถ้าอยากเห็นชิ้นแรกเนี่ยเริ่มด้วยอะไรดีวะผมขอสุ่มได้ไหมหยิบเลยไม่เห็นอะไรวะเนี่ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยคืออะไรอ่ะไม่รู้อ่ะมันคือนี่ครับมี2ห่อนะครับเราจะแบ่งกันกิน5คนนะห่อหน้าตามันจะประมาณนี้เห็นหน้าตานะหน้าตามันเนี่ยมันจะเหมือนกับไอเทมเหมือนกับขนมรสโค้กอ่ะแต่มันไม่น่าจะใช่โค้กละเฮ้ยรสชาติได้เฮ้ยกินออกแล้วกินไก่กินเหมือนอาหารหมาเลยมันต้องกิน2 อันมันต้อง2 อันเลยกินดีๆนิดเดียวเฮ้ยโอ้โหโอ้ทำไมมันสีอย่างนั้นน่ะพี่บอกว่าชิมใช้คำว่าชิมพี่บอกว่าต้มมาต้มอยู่ไหนพี่รังเกียจน้องหั่นมาเป็นให้ติดเนื้อนะเดี๋ยวกลัวจะเยลลี่นะเอาเนื้อนะเดี๋ยวเราจะส่งให้มอบให้ทีละคนอ่ะแคมป์เดี๋ยวพี่รักน้องไม่ต้องการนี่หอยชิวอ่ะเจ้าหอยชิวติดไก่ร่มสาบานเท่ากันของคุณโน้ตโอ้เชี่ยใหญ่พอมึงคนแรกอ่ะใครแชมป์ชายชาติทหารอย่าให้เสียชาติเกิดไม่ให้เนี่ยก่อนเรื่องจากมาเพิ่งมาครั้งแรกเอาดิอร่อยเฮ้ยสุดยอดว่ะอารมณ์แบบได้อันนี้เหมือนแฮมกินได้ใช่ไหมแฮมไก่เหมือนสโมกแฮมกินได้แต่กลิ่นมันจะแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กลิ่นมันจะแปลกหน้าตามันไม่ได้เลยจริงๆหน้าตามันอาจจะน่ากลัวแต่รสชาติได้ไหมรสชาติได้เหมือนแฮมไม่ใส่มาม่าอาจจะโน้ตเลยในฐานะคนสมาคนชอบกินปลาแต่โน้ตกลัวปลามากสิ่งที่กลัวสำหรับปลามันจะคาวกลัวคาวจัดๆแล้วซื้อมาทำไมทั้ง2ห่อเนี่ยเหมือนปลาหวานผัดพริกบ้านเราแต่ปลาหวานบ้านเรามันแห้งเนี่ยผมว่าอร่อยเพราะว่าเมนูที่2เขาเรียกปลาอะไรนะปลาข้างเหลืองอันนี้ปลาข้างเหลืองอ่ะเดี๋ยวผมลองฉีกก่อนเลยพร้อมนะไม่พร้อมครับพี่เผาป่ะพี่โน้ตทำได้นี่ซ่อมผมไหมคนละชิ้นใหญ่ๆเลยเหรอจะได้ชัดเจนเอาชิ้นใหญ่ๆ5 ชิ้นมาจำนะ3 คนอ่ะมันต้องไอ้นี่เว้ยชิวไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูชิ้นแบบตัวไม่เท่ากันมึงไม่เจ้าหางออกของบอกอร่อยกินเจ้าหางออกกลิ่นมันอะคล้ายๆแบบปลาทูแล้วก็มีน้ำมันพริกอะโอเคงั้นรีวิวคนแรกเลยไม่แย่นะเมื่อกี้บอกอร่อยมันอย่าสั่นดิมันสั่นจริงๆนะเนี่ยหน้าตามันไม่ได้แต่กินได้ใช่ไหมไม่ขอลองหน่อยอร่อยอ่ะชิวคุบไม่ปลาตะแคงปลาเค็มราดพริกมันจะเป็นปลาเค็มราดพริกแล้วกินกับข้าวต้มนะข้าวต้มปลาเค็มเยอะเลยเค็มชิบหายอ่ะมันมาค่อยๆมาให้พี่ต้องแรกๆมันไม่ได้นับเนี่ยมันเค็มกินบอกอันนี้ก็ผ่านไหมอันนี้ผ่านเมนูนี้ผ่านทุกคนต่อครับกินเล่นจริงๆได้สักอันก่อนได้ไหมปลาหมึกชี้อ่ะให้ชิวเลือกอยู่ในมือพี่ชิวอันที่โน้ตจับแล้วรู้สึกอีที่สุดมันเป็นสแน็คจริงเหรอตีนไก่คือนั่งแล้วดึกไม่
ประเด็นคือมือไม่ควรเปิดกาชา น่ากลัวมากอ่ะมันเป็นไก่ ตีนไก่ ดองพริกหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่านไม่ออกนะครับเนื่องจากว่าอ่านไม่ออกจริง ใครรู้ก็บอก ผม ไป ไม่ นะ ๆแบ่ง คนละ ข้อตีนไก่คนละข้อ ไม่ข้อดิเอาเสีย เป็น งเนี้ ชิ้ ย นอะเป็น อุ้ยเปียก โอ้ยอย่าแล้ว ผมเป็นคนไม่กิน กินแบบ ก็จะมีอันที่ อุ๊ยมันมีน้ำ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  ทียาที ครูไม่สั่นไม่สั่น มัน เพื่อนอยู่ด้วยครูต้องใจกล้าหาญ ยาดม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  ถือมีดจะสั่น ครูเอาแค่เนื้อ เฉือน แค่เนื้อ เฉือนเนื้อ เขาเป็นขนมที่สแน็คประเทศจีนนิยมกินมากเลย นิยมด้วยเหรอ เขาไว้กินเล่นเหรอ ถึงขนาดอิมพอร์ตเข้าไทยอ่ะ จริงครูแค่กินครูว่า เคยเห็นน้ำส้มสายชูที่มันดองในผักแล้วแบบเหม็นเปรี้ยวอย่างนั้นปะอธิบายง่ายๆ แบบบ้านๆเลยนะถุงเท้าเน่ากับน้ำส้มสายชู โอ้ เนี่ย โอ้โหกิน อันนี้จะอยู่ติดมือพี่ไปอีกยาวนานผมมั่นใจ ในฐานะที่เราเอามาเราจะเสียสละให้เพื่อนๆก็ได้ ครูน็อตเผื่อพุ่ง ถ้าคนดูบอกว่านี่คือการแสดงอ่ะต่องก็ดม ครูไม่เป็นไรถุงอยู่นี่ ถ้ามาปิดมาไอ้กดปิดผมดูดิ อธิบายให้ฟังดึบนึบกึบกึบมันกึบกว่ายำตีนไก่ที่เป็นไทยตีนไก่แก้วว่าบ้านเราอันแล้วแต่แบบอาจจะมีคนชอบแบบว่าดมกลิ่นตัวเองก็ได้ น่าจะชอบนะฮะถ้าใครชอบก็รสนิยมส่วนตัวผมไม่พูดอะไรก็แล้วกันดูคนอื่นดีกว่าไม่ไหว โอเคจบตัดคัด ไม่คัด อะไรจากทางนี้ก่อนเอา อ่ะ ละ เนี่ย จะได้ไปทางนู้นต่อ อ่ะ ทำไมเว้ย อย่าร้อง เสียงนี่คือจมูกชัดพี่ทอมก็ไม่ได้กินเลย มันโหดจริง หายใจเข้า ๆเอาอยู่โน้ตไปช่วยปินไหม ไอ้กลิ่นไอ้ตัวเคี้ยวอ่ะตัวเนื้อไม่เท่าไหร่นะแต่กลิ่นแม่งติดอยู่ในปาก ใช่ มันวนอยู่เนี่ยมันวนแบบ ชิวมึงต้องทำใจนาน1 คนดูช่วยกันนับ 2 3 การหายใจพี่การหายใจเราอย่าหายใจ สูดหายใจลึก ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วนะ ๆไม่รสชาติอะ เจอ รสชาติมันอะทำให้เคี้ยวได้แต่กลินอะเหี้ยเลย อบอวน อันนี้ ลงความ ไม่ผ่านนะครับผมให้ไม่ผ่านผ่านนะ ไม่ผ่านไม่ผ่านอย่างแร ไม่ ง ผ่าน เมื่อกี้เรากินจืดแล้วเรามาเปลี่ยนเป็นของเผ็ดบ้างดีกว่าไหม เฮ้ยให้แชมป์จับให้แชมป์จับ อ่ะแชมป์ แชมป์จับ กลับเลยอ่ะ ไม่อยากเห็นว่าแชมป์จับไม่ได้ เฮ้ยอันนี้น่าโอเค เฮ้ย อะไรเนี่ย มันคืออะไรอะดำๆ อันนี้มันคือนี่คือเนื้อเป็ดอบแห้งจากจีนโอ้ยข้าเป็ดจากแดนไกลเลยเนี่ยนี่เราธรรมดางั้นเดี๋ยวลองชิมธรรมดาก่อนแล้วเดี๋ยวต่อด้วยเผ็ดก็แล้วกันโอ้เนื้อแห้งแบบซีนสุดยอดโอ้โห แต่เนื้อให้เป็ดนะกลิ่นคาวมันเยอะกว่า ฮือดื้อ บอกแล้วบอกแล้ว ไอ้ครูก็มือมึงละ อ่ะเนื้อเป็ดจริงๆอร่อย5 ชิ้นนะ5 ชิ้น หูเลยแอะแล้ววางไว้กลางวัดหมาจรจะกินไหม โน้ตว่าหมาวิ่งหนีอ่ะจริงๆหมานี่เมื่อกี้ต่องไม่ได้กินต่องคนแรก เดี๋ยวนะเอาถูกต้อง น่าจะอร่อยเนี่ยน่าจะอร่อย ไม่แย่ ไม่แย่ แต่แค่เนื้อมันแข็งแล้วซุยไม่แย่จริง ชิ้นกูใหญ่จังวะ อันเนี้ย กินเล่น มัป็ของกินเล่นใช่ไหมมัน เคี้ยวเพลินๆ อันเนี้ยเคี้ยวเพลิน เคี้ยวเพลินอารมณ์แบบบีฟสติ๊ก แต่คนฟันดี อร่อยไหม กิน ได้กิน แข็งแข็งหน่อย ถืว่ากินได้อยู่ เคี้ยวกลิ่นเครื่องเทศยิ่งออก ใช่ อันนี้กินได้อร่อยอยู่แต่ซื้ออีกก็คงไม่ซื้ออะ อันนี้ มันต้องเป็นคนฟันดี เอา กิ พี่ น โน้ ได้ ต จริ พี่ ง โน้ตอันนี้เต็ม10พี่โน้ตให้เท่าไหร่อันนี้ กินสักขนาดนี้แล้วให้สัก7ก็ได้อะ ให้เจ็ด ไม่รสชาติไม่แย่ ไม่ผมพอนี่เราเก็บไว้กิน แน่ต่องยังกินได้เลยอร่อยนะอร่อยอยู่กินเล่นได้แต่ก็คือว่าแบบ มันเอาไว้ให้เคี้ยวเพลิน ใช่เป็นขนมเคี้ยวรสชาติไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เนาะแต่มีแบบความหอมเครื่องเทศ เนื้อใช่แบบเนื้อแดด ใช่เนื้อแดด เหมือนเนื้อแดดเดียวจืด เท็กเจอร์มันจะเป็นเนื้อแดดเดียวแต่มันจะมีเครื่องเทศปนมา ดีกว่าปลา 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 นี่ถือว่า ได้อยู่ได้อ โอยู่ เคได้อยู่ เอาไว้เอาผ่าน ต่อมาแบบเผ็ดเหมือนเดิม ยังจะต่ออีกนะ ใช่ต่อเลย ในเมื่อมันกินได้ไง อันนู้นกินได้ในเมื่อมันกินได้ต้องของกินได้ก่อนดิอันนี้ ผมมือเลยแล้วกันนะ ต้องก่อนเลยอะ ไอ้หัวอันใหญ่ โอเคเดี๋ยวน้อยก่อนก็ได้น้อยกินได้ ผมว่ากินได้ ไม่ต่างจากเขาวที่แล้วเลย ต่อมา ต่ ตั้ อง นะเคี้ยว เที่ยวเลย แยกไม่ออก จะเรื่องเหนียวนี่ยกให้เขาเลยนะ อารมณ์เหมือนกินเนื้อวัวจริง
ไม่บอกว่าเป็นเป็ดไม่รู้ บอกว่าเป็นเนื้อวัวก็เชื่อ เหมือนเคยกินเนื้อแดดเดียวแบบสำเร็จรูปไหม เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมไหม เผ็ดไม่เผ็ดแม่งไม่ต่างกันเลย ไม่ต่างกัน เฮ้ยไหน ไม่ต่าง อันนั้นอาจจะความ อันนี้จะตื่นหน่อย รู้ละทำไมเผ็ด มันเผ็ดปลายเผ็ดปลายนิดนึงตอนคืน อันนั้นไม่เผ็ด เคยกินเนื้อเดี๋ยวป่ะ เอ้ย เกี๊ยวๆแล้วดูดจุ๊บเข้าจะเผ็ดตึ๊กมาหนึ่ง โอเคประมาณนั้น เป็นปลาย ชิ้นต่อไปนะครับ เราก็เดินทางกันมาได้ไกลแล้ว หมอมเตรียม โอ้ ตัว โห เลย มึง นะ หยิบตรงๆเลยครู โอ้โหอันนี้คืออะไรพี่หยิบได้ต้ มั อง น เป็น ม่วง ก้อนอ่ะ หรือว่าอะไร mouse heart ฮีทฮาร์ดฮาร์ดปะฮาร์ดปะ heart หัวใจ อันนี้อันเดียวกันไหมเนี่ย อันนี้ความ คนละอัน เผ็ดระดับกลางนี่ผมอ่านออกนี่เห็นไหม เอาความเผ็ดระดับกลางนะ อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ มันคือไส้กรอกเหรอ โอ้โห เยิ้มเลยน้ำมันอ่ะ โอ้โห ผมว่าคนจีนเขาชอบกินอะไรเยิ้มๆอย่างนี้นะเหมือนหมูยอไหมหมูยอจีนปะ ใช่ไหม ไม่แต่น้ำมันอ่ะ เหมือนขนมแมวเลยอ่ะ เหมือนเขาเอาน้ำมัน วิสกัสขนมแมวเปียกอ่ะ แชมป์ก่อน ซ้ำก่อน ไส้กรอก ผมจะคิดว่ามันคือไส้กรอก ไส้กรอก ไส้กรอก มันคือไส้กรอกโอเค สไปซี่ ให้มันไส้ก ไส้ ร กร อ อก ก จริง ไป ๆ สิเหมือนมองน้ำคิดว่าตายได้เลยวันนี้ น่ากลัวว่ะ ไม่ ผมว่า ไปเลย อาการไม่ดี อืม เร็วร้ายเหรอ กลิ่นมันไม่โอเคเท่าไหร่เลยอะเคี้ยวโอ้โหเรื่องเคี้ยวนะเนี่ย อันนี้คือกลิ่นลาดเถียวเหมือนกันไม่กลิ่นเหมือนกลิ่นแบบลาดเถียวแต่อันนี้คือมาแล้วกลิ่นรักแร้เปียก กลิ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กลิ่นไม่ค่อยเยอะอะไรแต่คือกลิ่นเบา หมอ 1-7เรื่องอะไร 1 ถึง 7เลือกเลขอะไร มีเลข1 ถึงเลข 7 เลือกมา1เลข เลขหนึ่งหรือเลขเจ็ดเลขเจ็ดพี่ โอ้ โอ้ยนู่นตรงนี้ โอเค ไม่ผ็ดใช่ไหม ไปรอดูก็แล้วกัน แค่นี้แหละ ดีมาก ขอบคุณรอดูแล้วกัน แค่นั้นแหละ หน้าตาค่อนข้างเลวร้าย ปลาหมึกเสียบไม้ ปกติคนชอบกินปลาหมึกปิ้งนะ แต่อันนี้มันไม่ใช่ปิ้งอ่ะ ไม่รู้กระบวนการว่าไปทำอะไรมาครับ ต้ม นึ่ง ทอด ย่าง ต้องแกะดูว่ามันเปลี่ยน พี่ผมว่ามันดองเพราะวะ อ่ะ ลองแกะดูก็แล้วกันครับ ฉีก แนวไก่หรือเปล่าโอ้โหเยลลี่ เฮ้ย ว่ะ เหมือนไอ้นี่ เหมือน มัน ไก่ ปี เลยอะ กไก่ ไม่ชอบกินแบบคาวอ่ะ คาวนะ แต่กินข้าวปลาหมึกสูงมาก ข้าว เล ปลาย หมึก กลิ่นคาวมาก ข้าวปลาหมึก เอาเลยชิ้นไหนเต็มที่ ชิ้นเล็กๆเลย แย่งกันเลยอะ เท็กเจอร์พอเหมือนกับหมึกย่างเล ไอ้ ย เหี้ย หมอเอาชิว เหมือนหมึกย่างชิวเหมือนหมึกย่าง เฮ้ยพี่ชิวผมว่ามัน อ่ะไม่แย่ไม่แย่ก่อนเลย ไม่แย่ของมึงอ่ะ เอาไปแยกมันแดกก่อนเลย เอาไม่แย่กินก่อนเลย มึงอย่าสั่นดิ ได้เงียบๆว่ะ ลอง แนว อ่ะตองไล่มาเลยอ่ะ เดี๋ยวกูสูตรกินก่อนมันจะได้กบทุกอย่าง เคี้ยวแปลกๆว่ะ ได้อยู่พี่เราไป ไม่แย่ ไม่แย่ ตองมีสมาธิมากเลย มาละหมึกปกติหมึกแห้งเป๊ะไม่มีอะไร จืดแล้วมันจะมีแบบเหมือนเครื่องเทศน้ำมันๆ นิ นะ ดนึงเหมือนสไตล์จีนแต่ อ่ะเราเลือกทางไหนผ่านไม่ผ่าน 5 เต็มให้5ให้5 เอ เต็ อ ม ให้ห้า 10ให้5เต็ม10 เอาไว้นี่เอาไว้นี่ไหมเหมือนกันเนี่ยคล้ายๆไส้กรอก ไอ้นี่ไม่ดี ไอ้นี่ไม่ดี อันนี้ไม่ดีแย่กว่า มา ไอ้ โซนนี้ นี่กินไอ้นี่คือเหี้ยอันนี้คือกลาง อันนี้มาอยู่แถวๆตรงมาตรงนี้ ถือว่า ถือว่าพอได้ พอใช้ได้เราต้องหาใคร ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ มีใครให้โทรตามมาให้มันเลือกตอนนี้ เหลือ2รสละน่องไก่ กินได้ไหมน่องไก่ เอาเผ็ดหรือไม่เผ็ดก่อน เผ็ด ไม่เอาไม่เผ็ดก่อนเนาะแล้วนี่ละ เอาเผ็ด เผ็ดก่อน ซึ่งไม่รู้ว่าเขากินเป็นสแน็คยังไง แต่บ้านเราก็กินน่องไก่เล่นนะวันนี้เชฟต๋องจะลงมือครับ เชฟต๋องมากับอาหารจีนหลิวเหมาตองโอ้โหไม่พูดมองทางนี้วะกินก่อนก็ได้ สายตาไม่กดดัน ไม่มันสีแดง โอเคเดี๋ยวกินให้ก่อนกลิ่นก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่ ได้อยู่แสดงว่าไม่ได้ ไอ้เชฟแอบกินไปแล้วเหรอ ได้ไปกินผม ไก่จืด ไปไก่จืดเอาไก่ อื จืด ม งั้นตามคนลุกเลยไก่คนลุกเลยไก่คนลุกเลยไก่เอาสักคนลุกเลย จืดแล้วฉันไม่ได้กินแล้วเข้าหัว เฮ้ยมันเหมือนพลาสติกอ่ะเหมือนเราเคี้ยวพลาสติกอ่ะ กินรสชาติเป็นไงอะแต่ละคนบรรยาย มันคือไก่ ไก่ ใช่แต่ยาเคี้ยวนาน กินมันมา ใช่ เราเยอะเสร็จก็รีบ มันเคี้ยวยังลบ เอางี้กี่คะแนนครับตอนเนี้ย ดีกว่า ผ่านไหม ไม่ผ่าน เหลืออีกอันหนึ่ง อะไรอีกอันนึง อุ้ย มันไม่น่าจะ มันน่าจะเหมือนกันแหละ มันอุ้ยกินอันนี้อะเยอะ โอ้โห กินคือเคย อะไรอ่ะ มือจับนมเป็นคุณน้ โอ้โห ำอาชิวก่อนดีกว่าอะ
อีกแล้วเหรอ กูก่อนเลย 1 2 3 ง่าย กินได้เนี่ยบอกกินได้ ไอ้เหี้ยหน้านี้กูได้เลยหน้าไม่ใช่ ชิมไปแล้วชิมไปเลยเลยวะหั่นครึ่งได้ไหม ไม่ได้กูจิ้มเอง ติดปั๊มด้วย คนจริงอ่ะ อย่าเคี้ยวนาน อย่าเคี้ยวนาน กินไปกินมาเริ่มชินละคือละ ขอเบา เดี๋ยวชินแล้วทำไมมองน้ จริงแล้วทำไมน้ำตาขอเบา ำกี่คะแนนครับ ไม่อยากให้มันเลย คือมันไม่ใช่ว่า มันดีกว่าตีนไก่ ดีกว่า มันดีกว่าตีนไก่หน่อยนึง นี่อันนี้เลย อ่า อันนี้เลยเรียกอันนี้คือ ฝันร้ายวันศุกร์เลยนั่นน่ะ ฝันร้ายที่สุดคืออันนี้ ไปออก ไล่ เถอะ ลำดับ พอเจ๊ตีน นี่แล้ว พอเจ๊นี่เขา มันเป็นไก่ตัวเดียวกัน อันนี้น่าจะเป็นคอแบบหมัก โอ้ยน่าปลาตั้งโกว่าเดิมอีก เป็นไออันเมื่อกี้ที่ร่างอีโวปาดเนื้อเอานะ ปัดเนื้อขอปัดเนื้อ เขาปั่นเนื้อนะเขาปั่นเนื้อเหมือนกัน ปาดเนื้ออันนี้ปาดเนื้อชิบหายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้หั่นเลย นี่ไงนู่นไอเหนียวรอดอันยาวไปแล้ว กระดูกมันเนี่ย อ่ะเดี๋ยวอันใหญ่ให้ เนื้อ เขาการันตีแล้วพี่นี่เขาการันตีแล้วนี่พี่ดู เอากำลัง โน้ตการันตีแล้วการันตีแล้วจริงๆ เฮ้ยเอาน้ำมา ได้ เอาน้ำมา ไหน น้ำกูโน้ตอ่ะ ได้ แก้วอะ เจ๊มันจะคงเอกลักษณ์มีความเป็นเจ๊เป็นเจ๊มานี่เลย โซนนี้เลยผมให้โซนนี้เลย อยู่กับเจ๊ แล้วกูยังไม่ได้กิน เอาเหรอ เอาไปกินก่อนพี่อย่าเชื่อรีวิวคนอื่นดิคนอื่นเขา ใช่ใช่ กลิ่นแม่งใช่เลยอ่ะ ใช่เลยผมว่าใช่เลย ใช่เลย โอ้ย อ่ะตอน อาจจะเป็นจุดเด่นของแบรนด์ ไปไหน อาจจะเป็นจุดเด่นของแบรน เดี๋ ด์ ยว เขา เดี๋ยว แน่นกว่า เพื่อความการันตีอะ ไม่เท่าไม่กูให้มันอยู่คู่กันเลยให้มันอยู่คู่กันเลยบริษัทเนี่ยมึงไปเลย การันตีความอร่อยครับอันนี้ เหี้ยแล้ว ไม่พี่กัน ปลาเก๋ยจีน โอ้ เป็นปลาเก๋ยแต่จากประเทศจีนนะครับ เกิด แต่ปกติปลาเก๋ยก็คือกินแต่ปลาเก๋ยกรอบใช่ปะ อันนี้คือปลาเกิดจริงนะ แต่ดูปลาเก๋ยอันนี้นะ โอ้ย พี่กินโอ้ เฮ้ยมันเหมือนปลาร้าปะ ผมกินปุ๊บผมจะกลายเป็นเซียน เอาแล้ว ทำไมต้อง กู แล้วดันมา ผ หลั ม ง เคยน็อกเพราะปลาร้ามาแล้ว เกิดคือปลา 1 2มันคือปลาเก๋ย ทำไมพี่รีบ ความเงียบไม่น่ากลัวบอก โอ้โหเผ็ดใช่ไหมพี่อันนี้เผ็ดใช่ไหม เอาน้ำมาให้คุณโน้ตว่ามันเผ็ดไม่ว่ามันกลิ่ ร น สเผ็ดเปล่าเผ็ดเปล่า ว่ากลิ่นตี แป๊บทีละคนเถอะอันเนี้ย ทีละคน เชื่อ ใช่ไหม พี่ ว่า พี่น้องบอกทีละคนนะ อย่าตีด้วย เขาเลี้ยงไว้ในบ่อพริกใช่ไหม ใช่ กินได้ พี่แค่อาจจะไม่ชอบของมันเองคนเดียว ไม่มองตาย เอา อ่ะพี่ชิว คิวต่อเลยปุ๊บยอดเลยนั่งก่อนพี่ นั่งก่อน อย่าลุก เฮ้ยพี่ไม่เจ็บแล้ว เจียว คนอื่นเขายังไม่ลุกเลยมึงมีมือลุกคนเดียว ไม่พูดเยอะ ไม่ต้องพูดเยอะ ใช่ ลองดูรู้เอง ลองดูเอง จะหัดกิ คื น อตอนนี้เรารู้เลยว่ากลิ่นไหนอะรสชาติไหนคือรสชาติจีนคือตอนนี้รู้แล้ว มันเสียตรงที่ว่า มันเหม็นหืน มันมีข่าว มันหืนอะมันหืน แต่มันกินได้นะ กินคนเดียวเถอะ คือ อย่างสุดท้ายน้ำเอี้ยบวยนะครับ น่าจะเป็น น่าจะไม่มีในไทย ไม่ว่าคอนเซปต์เดียวกันเลยนะ น่าไม่มีในไทยนะอันนี้ โอ้ยพี่โน้ตจะข เข ยั ย่า บ ทำไม เขาไม่ได้บอกว่ามีโซดาเหรอหรือว่าแบบอัดลมหรือยังไง เปิดซ่าร อดแล้วโอเค วิธีการแก้คือดีดฝาลง ไม่ต้องเยอะมาก เบา เบาเบาเบา หวานมาก กินหวาน กินหวานเลย อันนี้นี่น้ำปกติน้ำปกติ แล้วน้ำไม่ปกติอันไหน ว่าเดี๋ยวอยากกินน้ำมีเขียนมาหามาให้ ให้วินให้วิน พอ ให้วิน เหมือนบ๊วยโซดา เยอะเลย คนไทยบอกอร่อยมาก เหมือน อ่ะ บ๊วยโซดา ชนนะ ชนแก้ว หมดแก้ว โบยโซดา โอ้ยโซดา อุ้ยอร่อยว่ะ แล้วกระเจี๊ยบปะ อัน กินอะไรกินมาเพิ่งเหมือนน้ำกระเจี๊ยบ อัน แต่ นี้ กิน คือ เป็นบุฟเฟ่ต์ ที่สุดสำหรับผมว่าไอเนี่ย เนี่ยไอเนี่ยเต็มสิบ ไอเนี่ย ให้เต็มสิบ ผมให้อันนี้ไอเนี่ยชอบปลา ปีกอันแรกนี้อร่อยนะหน้าตาไม่น่ากินแต่รสชาติดีเหมือนกัน ไอ้เนี่ย ไก่ปลา เป็ด เป็ดเนื้อเป็ด
เราให้อันนี้เหรออันไหนที่หนึ่ง อันนี้ เป็ดเหรอ ผมให้ปีกไก่ ผมให้ปีกไก่ ใหญ่ที่หนึ่งเหรอ ปีกไก่รสชาติมันเหมือนแฮมอ่ะ ผมให้อันนี้ ผมว่าอันนี้กินง่ายสำหรับผมนะ ถ้าใครอยากลองของกินแปลกๆแนะนำนะครับ ยี่ห้อที่มีเจนะครับ เจทำท่านี้ไว้ทุกคนดูไว้เนี่ยท่านี้คือ ยิ้มด้วยยิ้มนิดนึงอม แค่ดมคุณก็สัมผัสได้ คือผมอธิบายรสชาติไม่ได้จริงๆว่ามันเป็นรสชาติเป็นยังไง แต่ ส่วนกลิ่นเนี่ยโอ้โหเป็นกลิ่นที่แบบไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นของกินได้อะต้องลองซื้อมาลองจริงผมอยากให้ลองมีประสบการณ์อันนี้สักครั้งในชีวิต ถ้าใครมีอะไรแปลกๆอยากให้ลองชิมอีกก็พิมพ์ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ